วัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกเอาสูตรน้ำมันมะพร้าวนะคะสูตรรสฝ้ารสกะมาฝากกันนะคะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะนะคะเราจะต้องล้างเปลือกส้มให้สะอาดก่อนนะสำหรับการทำวิตามินซีออยล์กันนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันค่ะเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะของเปลือกส้มมันจะเป็นอย่างนี้ให้ใช้ส้มที่มีสีสดใสนะคะอย่างนี้นะคะอันนี้คือส้มเบนดาลินนะส้มนะคะก็จะมีกรดนะคะดังต่อไปนี้นะคะก็คือกรดเซติกสูงนะคะและก็วิตามินซีสูงด้วยนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสอย่างธรรมชาตินะคะอย่างแรกเราปอกออกมาเลยค่ะเราจะได้กลิ่นน้ำมันนะคะของเปลือกส้มออกมาเลยนะคะทีนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะหั่นเปลือกส้มกันหั่นให้ละเอียดเลยนะคะใช้การสับก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกับน้ำมันนะคะน้ำมันที่เราจะใช้นะคะเพื่อดึงสารสำคัญในเปลือกส้มนั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะก็คือช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวเราด้วยนะคะนั้นเราทยอยใส่เปลือกส้มไปนะคะมะพร้าวนะคะสกัดเย็นสกัดร้อนก็ได้นะคะทีนี้เราไปตั้งไฟกันนะคะโดยที่เราจะต้องร่องนะคะด้วยน้ำข้างล่างว่าน้ำมันมะพร้าวเริ่มเปลี่ยนสีนะคะว่าน้ำมันมะพร้าวเริ่มเปลี่ยนสีนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้น้ำมันเสร็จแล้วเรามากรองกันค่ะเรามาดูสีของน้ำมันกันนะคะเห็นไหมคะสีจะสวยแล้วเป็นสีเหลืองสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสีสวยมากนะคะแล้วก็หอมกลิ่นส้มมากๆเลยนะคะเราสามารถต่อยอดนะคะไปทำเป็นเจลก็ได้นะคะรวมถึงนะคะโลชั่นกันยุงได้นะคะเพราะส้มนะคะเป็นกลิ่นที่ยุงไม่ชอบนั่นเองค่ะเดี๋ยวนะคะรวมถึงทำเจลหน้าใสได้นะคะบางส่วนมันตกลงไปเราก็จะตั้งให้มันอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะเอาน้ำมันออกให้หมดนะคะเดี๋ยวเราไปรินกันนะคะค่ะหลังจากนั้นเราก็จะรินกันนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือเราเก็บไว้ได้นะคะสูตรนี้นะคะหลังจากได้มาแล้วนะคะวิธีการใช้ง่ายนิดเดียวค่ะหลังจากเราล้างหน้าให้สะอาดซับหน้าแค่เบามือนะคะหลังจากนั้นค่ะหยดน้ำมันมะพร้าวลงไปนะคะสูตรนี้ลงไปนวดหน้านะคะตามรูขุมขนต่างๆค่ะแค่นี้แล้วก็ลงครีมบำรุงตามค่ะแค่นี้หน้าเราก็จะใสปราศจากนะคะฝ้ากระภายใน7วันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ